การชาอาการเล็กน้อยที่หลายคนมองข้ามอาจจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงโรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองเพราะอาการชาเหล่านั้นเกิดมาจากการชาจากสมองค่ะอาการชาจากสมองนะคะลักษณะก็คือมักจะชาหน้าร่วมด้วยนะคะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือชาหน้าร่วมกับชามือหรือว่าชาหน้าร่วมกับแขนขาหรือชาปากร่วมกับมืออันนี้ก็เป็นลักษณะชาของสมองนั่นเองนะคะอันถัดมาก็คือชาจากเส้นประสาทเส้นที่5อันนี้จะเป็นลักษณะชาบวกเจ็บร้อนแสบร้อนนะคะหรือว่าชาเหมือนไฟช็อตที่หน้านะคะอาการชาจากสมองนะคะก็จะทำให้เกิดอาการชาคือหนาเหน็บนะคะครึ่งซีกร่วมกับชาหน้าส่วนใหญ่มักจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นมีอาการอ่อนแรงมีเดินเซมีทรงตัวลำบากมีอาการปากเบี้ยวมีลิ้นแข็งพูดไม่ชัดเนื่องจากเป็นอาการชาที่เกิดจากสมองนะคะการวินิจฉัยก็ประกอบด้วยแพทย์นี่แหละค่ะเป็นคนตรวจซักประวัติตรวจร่างกายหลังจากนั้นยืนยันการวินิจฉัยด้วยการเอ็กซเรย์สมองนะคะซึ่งมี2วิธีค่ะคือเอ็กซเรย์ด้วยขึ้นแม่เหล็กหรือ MRI เอ็กซเรย์ด้วยคอมพิวเตอร์หรือ CT สแกนค่ะเพื่อยืนยันลักษณะของตัวโรคสาเหตุที่ชาจากสมองเนี่ยเป็นจากโรคหลอดเลือดสมองคือมีการตีบแตกอุดตันหรือเปล่าหรือว่ามีจากเนื้องอกสมองที่ทำให้เกิดอาการชาแล้วเกิดอาการอ่อนแรงค่ะอาการชาที่เกิดขึ้นเช่นอาการชาที่หน้าร่วมกับที่มือหรืออาการชาที่มีอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอาการเหล่านี้หากเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอย่างกระทันหันควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจดูอย่างละเอียดเลยนะคะพบกับก้าวทันสุขภาพได้ใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ